นี้พบกันสุขใจถ้าฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะเช้าเด็กๆมาโรงเรียนยังไงกันบ้างคะเดินมาแล้วพ่อมาส่งนี่นั่งรถอะไรมาคะเด็กรถกระบะนะคะแล้วมีใครมายังไงกันบ้างคะจักรยานโอ้ว่าใครเด็กมาเลยค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงให้เด็กๆได้มาร้องกันค่ะแล้วเด็กก็จะรู้ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะจากทางถนนออกทางบนทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไปเราจะทำได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงเนี่ยของผู้หญิงเป็นอะไรนะคะไฟแดงไฟแดงทางม้าลายแล้วเด็กรู้ไหมคะว่าการข้ามถนนที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องข้ามอะไรคะข้ามทางม้าลายแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากที่จะข้ามถนนเนี่ยเราต้องรอให้สัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะสีแดงเก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็มีสัญญาณไฟจำลองให้เด็กดูนะคะเด็กๆจะเห็นสัญญาณนี้ที่ไหนบ้างคะสีแดงแล้วไปเห็นที่ไหนอีกไหมคะเมื่อเช้าเห็นกันไหมที่บ้านเรียนเห็นค่ะเห็นมากแล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมีสามสีใช่ไหมคะเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวเด็กๆเรามานับพร้อมกันนะคะว่ามีสามสีจริงหรือเปล่า1 2 3มีสามสีจริงๆก็เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆเห็นไหมคะว่าสามสีนี้มีสามสีเนี่ยมีสีอะไรบ้างสีแดงสีเหลืองสีเขียวเก่งมากค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่ายังไงเดี๋ยวคุณครูจะชี้ข้อบอกให้เด็กออกมาดีกว่านะคะชี้บอกชี้บอกแล้วชี้ไหนเป็นจะบอกชี้น้องออยนี่จะบอกคนนั้นน้องอ้อยคะสีแดงสีแรกน้องอ้อยคิดว่าหมายถึงให้รถหยุดใช่ไหมคะเก่งมากค่ะแล้วสีเหลืองเนี่ยน้องอ้อยคิดว่าให้รถระวังให้รถชะลอใช่ไหมคะเทียมจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะแล้วสีเขียวนะคะเกี่ยวให้รถวิ่งไปได้แล้วถ้าสมมติเราอยากข้ามถนนเนี่ยเราต้องให้สัญญาณสีนะคะต้องให้สัญญาณสีแดงเก่งมากค่ะน้องอ้อยนะที่ได้ค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะน้องเจนถ้าเกิดสมมติว่าเราข้ามถนนเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนบอกแล้วต้องข้ามที่สัญญาณไฟสีนะคะสีแดงเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆเคยเห็นสัญลักษณ์ต่างๆในการใช้ชีวิตมาโรงเรียนบ้างไหมคะเคยค่ะวันนี้คุณครูก็มีสัญลักษณ์ให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะอันนี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ให้เด็กๆรู้จักนะคะไม่รู้จักเลยเวลาที่เราขับรถไปถ้าเกิดเราไปเจอสัญลักษณ์นี้นะคะเราก็ต้องห้ามจอดในที่ห้ามจอดนะคะเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปจอดในที่ห้ามจอดจะมีเงินมาให้ด้วยตรวจตราเก่งมากเดี๋ยวดูกันที่สัญลักษณ์ต่อไปนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะคนกำลังทำอะไรกันอยู่ข้ามถนนต้องข้ามที่ไหนนะคะทางม้าลายเก่งมากค่ะเด็กภาพต่อไปนะคะอันนี้คือภาพอะไรเด็กๆดูไหมคะสัญญาณไฟให้คนทำอะไรคะให้คนเดินให้คนนะคะต้องให้คนหยุดนะคะเพราะว่าคนกำลังยืนอยู่รอเวลาที่จะข้ามใช่ไหมคะแล้วเวลาคนหยุดเนี่ยใช้กับสัญญาณไฟสีอะไรนะคะสีอะไรสีเขียวน้องอ้อยเก่งมากค่ะใช้กับสีเขียวนะคะสัญลักษณ์เนี้ยคือจะใช้สำหรับเป็นของคนค่ะให้คนได้รู้ว่าเราต้องรอหรือว่าเราต้องเดินไปนะคะแต่ว่าท่าเนี้ยใช้กับรถยนต์ค่ะแล้วอันนี้นะคะไม่ทานไม่กินเลยแต่ว่าให้คนเดินไปได้ใช่ไหมคะใช้กับสัญญาณไฟสีอะไรคะสีแดงเก่งมากใช้กับสีแดงนี้ใช่ไหมคะค่ะเก่งมากค่ะ
ซ้ายแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยเราไปเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะคะคือเลี้ยวซ้ายได้เลยข้ามเลยเพราะว่าไม่งั้นเป็นไงคะโดนตำรวจจับใช่ไหมคะแล้วถ้าวันนี้ล่ะไปเมื่อกี้ไหมไปเลยแต่ว่าเลี้ยวเท่าไหร่คะเลี้ยวขวาแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปแล้วจะนั่งผิดแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไม่ได้เลยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเก่งเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะที่ภาพแรกนี่อะไรคะข้ามทางม้าลายเก่งมากแล้วนี่นะคะข้ามต่อได้เลยค่ะให้คนเดินนะใช้กำลังใจนะคะสีแดงแล้วนี่นะคะให้คนอยู่ใช้กำลังใจสีเขียวเก่งมากค่ะแล้วนี่นะคะเลี้ยวได้ไหมไม่ได้คือเลี้ยวไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเวลาที่เด็กมาเรียนเนี่ยช่วงนี้เด็กๆคาดหวังจะได้เป็นไหมคะใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มามอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องสวมหมวกอะไรด้วยคะหมวกกันน็อกด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าจะได้ปลอดภัยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราฝ่าไฟแดงเนี่ยสมมติว่ามันกำลังไฟแดงอยู่แล้วเรารู้แบบว่าผ่านเข้ามาเลยอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมคะไม่ดีค่ะไม่ควรทำใช่ไหมคะตัวเองก็จะโดนโชว์เลยนะคะก็จะอันตรายของเราด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าสัญญาณไฟมีสีอะไรบ้างมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีมากเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่ามี3สีแล้วแต่ละสีเดี๋ยวเรามาอีกรอบดีกว่าว่าสีแดงนี่เราข้ามได้ไหมได้รถหยุดแล้วนี้นะคะให้รถไปเก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเป็นภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆอยากทำไหมคะอยากทำนะคะแต่ว่าเด็กๆต้องแบ่งกันก่อนว่าใครอยากที่จะเป็นอะไรคุณครูมีเลือกมีตำรวจมีเป็นคนเดินข้ามถนนแล้วก็มีเป็นรถยนต์ค่ะมีใครอยากจะเป็นตำรวจนะคะน้องออยเป็นตำรวจนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปอยู่ก่อนน้องออยแล้วเพื่อนคนต่อไปมีใครอยากเป็นรถยนต์ไหมคะน้องเจเหรอคะน้องแนนเนี่ยคุณครูไปหยิบของก่อนแล้วก็เด็กๆเลือกนะคะมีรถยนต์ใครอยากเป็นรถยนต์สีแดงเด็กๆขึ้นมาหยิบกันเลยนะคะอันนี้ค่ะใครอยากเป็นรถยนต์มอแล้วน้องอ้อยเป็นอะไรนะคะตำรวจไปเลยค่ะเพื่อนๆที่เหลือก็เป็นคนข้ามถนนนะคะเดี๋ยวตำรวจนะคะก็จะเป็นคนคอยบอกก็คอยให้สัญญาณค่ะน้องอ้อยให้สัญญาณเพื่อนได้ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวตัวเอาเพื่อนออกนะคะนี่ค่ะน้อยเพื่อนๆเองเป็นความคิดเห็นตรงนี้ก็ให้ดูภาพๆอยู่เลยนะคะคือสัญญาณไฟด้วยนะคะเด็กไปเรื่อยๆอันนี้ไฟสีอะไรไฟสีเขียวขับได้ไหมเก่งมากไฟเหลืองแล้วไฟเหลืองนี่คืออะไรนะคะชะลอเป็นไฟแดงไฟแดงแล้วคนตามได้เก่งมากค่ะเด็กวันนี้เด็กๆเก่งมากค่ะคนที่เอาอุปกรณ์นำอุปกรณ์มาดูนะคะเอาอุปกรณ์ดูเสร็จแล้วกับหน้าที่ตัวเองโปรได้เลยค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะสนุกไหมคะสนุกค่ะวันนี้เด็กๆก็เก่งอย่างมากเลยนะคะที่ถือสีได้ไหนมาดูที่ไฟสีสิว่าสีเขียวเนี่ยรถสามารถไปได้ไหมคะไปได้แล้วสีแดงนะคะไปไม่ได้วันนี้นะคะคุณครูก็จะมีภาพให้เด็กได้แยกกันแบบ
เดี๋ยวครูจะออกไปนำภาพไปให้เด็กนะคะเด็กๆรับภาพไปแล้วรอฟังคุณครูบอกก่อนนะคะดูภาพก่อนได้ค่ะเด็กๆช่วยกันดูในกลุ่มตัวเองก่อนนะคะเด็กๆดูแล้วฟังคุณครูค่ะเด็กๆถ้าสมมติว่าภาพที่เด็กได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำเด็กๆก็เอามาไว้ที่หน้ายิ้มนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ควรทำเด็กๆก็เอามาไว้ที่หน้าบึ้งนะคะสิ่งที่ควรทำไว้ที่ไหนนะคะหน้ายิ้มแล้วถ้าเกิดไม่ควรทำนะคะหน้าบึ้งเดี๋ยวจะเด็กๆดูไปแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรควรที่จะอยู่ไหนช่วยกันดูค่ะเก่งมากค่ะเดี๋ยวกลุ่มไหนออกมาก่อนดีนะกลุ่มน้องออยเลยค่ะเก่งมากยกมือเร็วมากเลยนะคะมาที่รูปแรกดีกว่าค่ะน้องฝนเราขึ้นหน้ามาเลยค่ะน้องฝนนะคะรูปแรกน้องฝนเอาไว้ที่ไหนคะเอาไว้ที่หน้ายิ้มค่ะทำไมถึงเอาไว้ที่หน้ายิ้มคะน้องฝนเพราะว่าผ้าถึงผ้าไหนลองชี้ให้เพื่อนๆดูสิคะตรงไหนเก่งมากน้องฝนเก่งมากค่ะหน้าที่ได้เลยค่ะน้องออยค่ะไว้ที่ไหนคะหน้าบึ้งค่ะไหนลองมาสิทำไมถึงเอาไว้ที่หน้าบึ้งคะเข้าเมาค่ะตรงไหนคะที่บอกว่าเขาเมาเก่งมากค่ะถ้าเมาเราก็ห้ามขับใช่ไหมคะน้องแน็กล่ะคะอยู่ที่หน้าบึ้งค่ะเพราะว่าอะไรคะเขาเล่นโทรศัพท์ตรงไหนที่บอกว่าเล่นโทรศัพท์เก่งมากน้องแน็กนั่งที่ได้ค่ะกลุ่มน้องเจนค่ะน้องเจนกับน้องแนนนะคะรูปแรกเลยค่ะน้องเจนเขาใส่หมวกกันน็อกน้อยไหนคะหน้ายิ้มเก่งมากค่ะแล้วอีกรูปนึงนะคะข้างทางม้าลายไหนลองชี้ขึ้นดูสิคะว่าตรงไหนไว้ที่หน้าไหนคะหน้ายิ้มเก่งมากค่ะน้องแม่นะคะได้รูปอะไรเอ่ยได้รูปคนข้ามถนนค่ะคนข้ามถนนแต่ว่าไม่ข้ามทางม้าลายไม่ข้ามทางม้าลายมันเป็นสิ่งที่เราควรทำไหมคะไม่ควรเลยมันก็จะเกิดอะไรของเราคะไว้ที่หน้านะคะหน้ามืดน้องแม่เก่งมากค่ะเชิญนั่งที่ได้ค่ะวันนี้เด็กๆก็เก่งกันมากๆเลยนะคะทำกิจกรรมอะไรสนุกไหมคะสนุกค่ะเก่งมากค่ะวันนี้ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวไฟอะไรนะคะไฟแดงนี่หยุดไฟเหลืองเชียร์ไฟเขียวนะคะหยุดไฟอย่าลืมมาทำดูวันนี้ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาบายบายนะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลาพบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้ายิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือบายบาย